4 3 2สวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่องเก๋ไก่สไลเดอร์ชาแนลนะคะวันนี้นะคะเก๋จะมาทำคลิปตามคำเรียกร้องของทุกคนนั่นก็คือทุกคนบอกว่าอยากดูเก๋ทำคลิปคนเดียวแล้วก็ทำคลิปแบบเรียวๆแบบว่าถ่ายคลิปแบบร็อกอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวหรือไปไหนก็ได้ซึ่งเก๋ก็จะจัดให้ ตื่นเต้นวะแต่ว่าไม่ได้เอากล้องนี้ไปนะก็กะว่าจะเอากล้องโทรศัพท์ไปเพราะว่าไอ้กล้องนี้มันหนัก ไปขึ้นเครื่องบินคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวก็พกกล้องใหญ่แล้วมันเถอะทะเดี๋ยวแบกไม่ไหวเอาแค่กล้องโทรศัพท์ถ่ายก็พอก็กะว่าจะตัดออกมาแบบใส่เพลงน้อยๆใส่ซาวด์น้อยๆเพิ่มความเรียวจัดดีละดีก็วันนี้นะคะก็จะกึ่งไปเที่ยวแล้วก็ไปเยี่ยมยายค่ะเพราะว่ายายไม่สบายยายบอสบายยายขุ่มและคลิปนี้ก็จะมีเงินให้แม่ด้วย100,000 บาทปรบมือดีไม่มีใครปรบมือให้เลยอุ๊ยภูมิใจอ่ะก็ยายไม่สบายแม่ก็เลยรีบบินกลับมาจากเยอรมันใช่ไหมแล้วก็มาดูแลยายคลิปนี้กิ๊กก็เลยกะว่าจะให้เงินแม่ด้วยแหละ100,000 บาททุกคนก็เคยเห็นคลิปแล้วใช่ไหมแบบคลิปแรกที่เซอร์ไพรส์แม่เอา100,000 บาทยัดไปในขันแต่คลิปเนี้ยไม่มียัดไปในไหนนะกะว่าจะก็คงยื่นให้แม่และขี้เกียจทำเซอร์ไพรส์อ่ะ แต่ว่ากึ่งเซอร์ไพรส์แต่คิดว่าแม่ได้ไปแม่ก็จะได้เอาไปบริหารต่อแม่ก็จะได้เอาไปดูแลยายต่อไงหรือว่าแม่จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่แม่นะเราให้เป็นรางวัลสำหรับความคิดถึงละกันเขินว่ะแม่อย่ามาดูคลิปตอนคลิปนะหนูเขิน ไม่รู้อ่ะก็ไปดูกันว่าทริปนี้เป็นการเที่ยวคนเดียวมันก็จะเป็นยังไงบ้างก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะยังไม่จบคลิปท่อนนี้มันต้องพูดตอนจบคลิปนี่นะไอ้ยะบ้านมีตู้เซฟด้วยช่วงนี้เก็บเงินสดไม่ให้ดูหรอกว่ารหัสอะไรปึ๊บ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 อุ้ยโอเพนและเราก็ไขเลยจ้าเก็บเงินสดไว้ในตู้เซฟก็ไม่มีอะไรหรอกมีเงินอึดช่วงนี้เก็บเงินสดนะคะถ้าใครจะเก็บเงินสดก็ต้องเก็บไว้ในตู้เซฟไปดีกว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินเดินทางคนเดียวกันเลยค่ะเอาเงินไปให้แม่แล้วก็ไปเยี่ยมยายแบบเรียวๆกันบาย Thank you for your cooperation. ได้สูดอายกลิ่นเจ้ากะลงหัวเมาแม่โทรมาพอดีเลยอยากจะกินอะไรไม่หิวอ้าว แล้วตอนนี้เราก็ พี่ยังไม่ซื้อน้ำมะพร้าวมาให้นี่ ขอบคุณครับ ถึงที่อุบลก็ถึงที่อุบลขึ้นรถขึ้นเครื่องบินจากกรุงเทพมาลงที่มาพอดีเลยเครื่องก็ลงพอดีเลยนะไม่มีกระเป๋ามีแค่นี้มีมาแค่นี้มาแค่วันเดียวมาทำไมกินน้ำมะพร้าวเลยไหมแม่ให้เจาะเลยจ้าดาใครคะ คนสวยตลอดกาลค่ะ สวยกว่านี้ไม่มีแล้ว สวยที่สุดแล้วพออย่าโม้เยอะไหนคนนี้สวยที่สุดแล้วค่ะมือใครมือหนูเองนี่ค่ะมาถึงแม่ก็มีน้ำมะพร้าวให้กินเลยน้ำมะพร้าวหวานเย็นๆค่ะของดีเมืองอุบลค่ะไหนกินดิชื่นใจหวานดีลูกชื่นใจไหมหวานไหมเย็นชื่นใจไหมหอมหวานอร่อยสดชื่น
มาตามไอ้นี่นั่นเนี่ย มาตามอะไรคะ มาตามไอ้อะไรนะนี่เขาเรียกว่าอะไรนะนาวีน่ะ นาวีคือ ภาษานี่เขาเรียกว่านาวีนี่เรียกอะไร GPS เหรอหรืออะไร อ๋อ GPS เรียกไม่ถูก อำนาจเจริญ Let's go to อำนาจเจริญ อำนาจเจริญ เขาทำทางไงลูกแล้วเขาให้ไปวนกลับรถน่ะ เหรอ จ้ะเขาทำทางเลยต้องวนไปกลับรถที่ อันนี้คือมะพร้าวเขาปอกทั้งลูกอ่ะ ใช่ค่ะ ก็คือมันว้าว หวานเย็นชื่นใจเลยนะ อืม เหมือนชาวบ้านเขาปลูกกันเองนะลูก อืม ชาวบ้านเขาปลูกแล้วก็เอามาขายเนี่ย อืม มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยๆนะ เดี๋ยวไปเจอกัน หวานชื่นใจ ที่บ้านยายค่ะ Let's go ไม่ใช่บ้านยายไปโรงพยาบาล เอาไปโรงพยาบาลเหรอ ค่ะ โอเค ยายไปโรงพยาบาล ยายอยู่โรงพยาบาล ยายไม่สบาย เนี่ยรู้ไหม อืม ตอนแรกเมื่อเช้านี่เขาไม่กินไม่อะไรนะทีนี้แม่คุยกับป้าคุยกับน้าดอนว่าเก๋จะมาวันนี้จะไปรับเก๋ที่สนามบิน อ่าย ายเขาคงจะไอ้นี่นั่นแหละเขาคุยกันเนาะทีนี้หมอยายเขาถามเตียงข้างๆนะบอกว่าอีนางน้องเก๋จะมาเหรอ อะไรยายดีใจเหรอ ดีใจลูก มาไงวะ ใช่เหรอ จริงๆถามไปถามป้าเลย ยายหายไวๆเถอะมัวแต่ดีใจ บอกว่า ตอนแรกไม่กินข้าวนะลูกป้อนอาหารป้อนน้ำป้อนอะไรใช้สลิงนะ จริงเหรอ พอรู้ว่าหนูจะไปน่ะ แม่มาถึงม่วง30แล้ว ป้าโทรมาบอกให้เปิดกล้องดู อืม ยายลุกขึ้นมากินข้าวอ่ะ จากที่ยายไม่ค่อยกินข้าว ยายทำไมยายไม่กินข้าว ตอนแรกว่าจะใส่ จะให้กินอาหารทางสายยางนะลูก กินทางสายยางด้วย เอ้ย หนูลืมคาดเข็มขัดหรือเปล่าเนี่ย บอกข้างหลังเขาต้องคาดปะคาดเข็มขัดแบบ คืออะไร แม่เพิ่งรู้เหรอว่า GPS มันช่วยให้เราไปถึงจุดหมายได้ ก็ ทุกที่ รู้แต่ครั้งแรกที่แม่ทำเนี่ย แม่ไม่รู้ว่ามันดีเหรอ ก็รู้ว่ามันดีแต่แม่ไม่เคยทำเองไงไม่เคยนี่ไง แม่ไม่เคยเปิด GPS เหรอ ไม่เคยค่ะ นี่2022แล้วนะ แต่ว่าพูดถึงว่าเก่งอ่ะ ทุกวันนี้อะไรมันก็สะดวกกันไปหมด แม่หมายถึงหนูใช่ไหมเก่ง ก็เก่ง แต่อันนี่มันก็เก่งไปหมดเลยถ้าเป็นสมัยก่อนเลยไปไหนถามทางเขาตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ชี้กันไปชี้กันมาหลงอยู่นั่นน่ะ สมัยก่อนต้องถามทางชี้กันไปชี้กันมาด้วยเหรอ ใช่ อ๋อเราเป็น GPS กันเองอย่างนั้นเหรอ ใช่ บางคนก็รู้จริงมั่งไม่รู้จริงมั่งก็ชี้ไปโน่นนี่นั่น แต่ว่าตอนนี้มันเป็นบางที่อินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงใช่ไหม อ่า แต่ว่าต่อไปอ่ะ อินเทอร์เน็ตมันจะเป็นดาวเทียมแล้วแม่ มันจะครอบไปถึงทั่วทุกโลกไปทั่วทุกมุมโลก ดีปะ ใช่ดี อุบลก็รถติดเหมือนกันนะเนี่ย คนก็เมืองหลวงนะลูก เมืองหลวง เมื่อก่อนมันต้องมีหนังสือใช่ไหมหนังสือเดินทางใช่ปะ ใช่มีแผนที่ เป็นหนังสือเล่มเหลืองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่เป็นหนังสือแบบเดินทางแบบท่องเที่ยวแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ไม่ค่อยนี่แม่ไม่เคย อืม เข้าอย่างเงี้ยค่ะเข้าแบบตรงไปเลยตรงไปสิบดีเดียวถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย เราจำไม่ได้เองหรือเปล่า เราต้องจดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตรงที่บางทีเราไม่เคยไปนะลูกไปเขา กี่ปีที่แล้วสมัยก่อนของแม่อะสมัยก่อนนี่100 ปีปะ ปีที่ไหนเรา สมัยก่อนกี่ปี 20-30 ปีที่แล้วในที่ไหนเรารู้มีอินเทอร์เน็ตที่ไหนเรา 20-30 ปีที่แล้วยังต้องถามทางกันอยู่เลยอะตอนหนูเกิดแม่ต้องใช้ปะ ยังไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเลยตอนหนูเกิด ตอน ก็อาจจะมีเน็ตแล้วแหละแต่มันก็คงจะเป็นพวกบริษัทใหญ่ ๆ ที่เขาใช้น่ะ แต่ว่าที่จะมาใช้แบบโทรศัพท์ทุกวันนี้มันไม่มีหรอก อ๋อ โทรศัพท์ที่มองเห็นหน้ากันนี่มันก็ยังไม่นานนี่นะลูกไม่ ใช่ กี่ปีนี่ ใช่ สมัยก่อนเนี่ยส่งจดหมาย
ส่งโทรเลขกัน แม่ทันส่งจดหมายด้วยเหรอ อ้าวรุ่นแม่น่ะแม่เป็นสาวน่ะก็ส่งจดหมายแต่ไม่มีหรอกโทรหากันน่ะ อะไรนะ รุ่นแม่ยังส่งจดหมายกันอยู่เหรอ หรือว่ามีอยู่ใน โทรเลขหากันน่ะไม่มีหรอกว่าโทรหากันน่ะไม่มี นึกว่ามีแค่ในหนังส่งจดหมาย ส่งจดหมายหากันนี่แหละ ตอนนี้เขาส่งไลน์กันแล้ว สมัยก่อนแม่เขาไปทำงานกรุงเทพเวลานั้นเลยเขียนจดหมายหาตาหายายกราบเท้ามายังคุณพ่อคุณแม่ อันนี้เรื่องจริงเลย แต่คือคุยปกติก็ไม่ได้คุยกราบเท้าไปยังคุณพ่อคุณแม่ ก็เราตอนที่ไปโรงเรียนครูเขาสอน แบบ ว่าให้เขียนจดหมายอย่างนี้ไง อ๋อ เขียนเพื่อให้เหมือนว่า เขียน ให้ถูกต้อง กลัวคนเขาตรวจผิดไม่ให้ส่งจดหมายอย่างงี้เหรอ กราบเท้ามายังคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพรักเป็นอย่างสูง เรื่องจริงสมัยแม่ ตอนหนูเรียนก็สอน พอจะได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้ากะหลงมัวเมา เจอลูกนกตัวน้อย อยากสิจับตาจ้องยานทั้งเจ้าสิเปิดหน้าเจ้าคือแกไปลาใจแพ้พังตั้งแต่ตั้งแต่ข้าวก่อน ให้ใส่หมอนใจเอา ๆถ่ายคลิป เมื่อกี้แวะลงปั๊มแล้วก็ไปซื้อลูกชิ้นมาให้ทายไม้เท่าไหร่ ไม้ละ 5 บาท เขาตัดปลายแหลมให้ด้วย ตอนนี้ไม่รู้ชิ้นปลาไหม หนูไม่ละ มีแล้วใช่ไหม อร่อย อร่อยไหม อร่อยมาก คนที่อยู่กรุงเทพไม่ได้กินไม้ละ 5หรอก ฮะ คนที่อยู่กรุงเทพไม่ได้กินไม้ละ 5หรอก 10 บาทขึ้นไป นี่เดี๋ยวมองนี่ไปล่างแล้วนี่นี่มองข้างหน้าเนี่ย ถึงแล้วทำไมทางมันหลุมมันบ่อ นี่โรงพยาบาลนะเนี่ย แล้วถ้าคนแบบว่าอันนี้อะ คนก็ป่วยก็ไปโน่นละไปรับข้างหน้านั่น เอาเหรอ มาจอดที่จอด เอา ร มา ถ ไล่ ไม่ได้ ละแค่นี้ละ เดินมา ในโรงพยาบาลเลยจ้า ชาวบ้านหนึ่ง ยายวิตรงผมเท่จังเลยอ่ะ หนูมาแล้ว ถามนี่ใครเป็นคนตัด ใครเป็นคนตัดผมให้ยาย ใครตัดผม ถามนี่ใครเป็น วิ คนตั ยา ด ยโป๊ยายโป๊ใส่เสื้อดีๆเร็วยายไหนอะ ง่างเราง่างอ้วนอ้วนอ้วนเขาก็หนึ่งเว้ยเขาก็หนึ่งเว้ยยาเอายาให้กินเกลือโบก อะไรนะ คืนก้อนที่ในปากนี่คืนก้อนนี่นะสิบอกก็หลานได้คืนก้อน งอม คืนก่อน งอมงอมงอม คืองานไม่ยายจะดึงจนวันน้ำเกลือกับจน ไหนเป็นอะไร ยายเป็นอะไร ตัดผมเท่อะนึกว่าเดชิต้า จริงเหรอ หนูมาลุกขึ้นมากินข้าวเลยเหรอยายกี่ขวบแล้วปีเนี้ยยายกี่ขวบแล้ว เขาบอกว่าเขาได้หวย60ก็ว่า 30นะวะเนี่ย 60 30นู่นข้างหลัง เขาบอกว่า6006ก็ว่าย ายกี่ขวบแล้วคะแม่ 88ค่ะ 88จริงเหรอ จำได้ว่าละไพน่ะ หนูนี่ใคร คนนี้ใคร นี่ผู้ใดนี่ ตอบ จำได้ว่า ถูกมีรางวัลให้ จำได้ว่า จำได้ ผู้ใดนี่ หนูว่าหวังคือ เอ้ยน้องเก๋ละอมหยังอยู่นี่ย่ายคือบ่กืนกืนที่ล่ะมันสิสมัครเด้ เขาป้อนยาไม่ยาบ่ให้กินเลย นั่น อันนี้เร็วๆยาย
คิดถึงไหมคิดฮอดบอ ตอนเข้าไปไทยนั่นบ่เห็น เอ้ามึงเอกเลย นี่ยายให้ผลแล้ว คิด ยาย ฮอ ให้ ด ผ อยู่ ล คิดถึงสิ อะไรนะ คิดฮอดอยู่ โอ้ยายดีเลยจังเลย เครื่องบินเขาไม่ได้ดีเลยนะทำไมยายดีเลยอ่ะ สมองสั่งชา รู้จักไหมดีเลยคืออะไร ดีเลยก็ดีเลย เอ้าเล่นกัน คนไข้เจ้าผู้งามไม่ปานแต้มอายขอแนมในจากวางซอยจุบใจที่แพ้พัง ลาพนางคนไข้สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกาย คันเจ้าบ่มี